รู้สึกว่าเสียงที่แปลกที่สุดสำหรับหนูนะคือเสียงช้างเพราะว่าหนูไม่รู้มันเป็นเสียงที่หนูแบบไม่สามารถหาได้ในที่ไหนอีกอะแต่ว่าแบบหนูก็ชอบมันแต่ว่ามันแบบเป็นเอกลักษณ์ดีอะค่ะ เสียงช้างเป็นไง มันแบบแป๊บ มันเป็นเสียงเหมือนลมผ่านหูค่ะ ผีเปล่า ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เสียงคำถามเนี่ยคืองง ถามว่าแปลกเลย ต่อไปเป็นเสียงที่น้องอยากฟังไปตลอดชีวิต แน่นอนว่าเสียงชุดบาสค่ะ เฮ้ย เล่นบาสเหรอ เล่นไม่เป็นค่ะแต่ชอบ เสียงเพลง หรือว่าดนตรีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาเข้าซึ้งเลยไหม เฮ้ยแล้วแต่ได้เลย ก็เป็นเสียงพ่อกับแม่ค่ะ คุณแม่ครับ คุณแม่สอนนะครับ คุณแม่ครับ คุณแม่สอนนะครับ ก็เป็นเสียงพ่อกับแม่ค่ะ